มาครับช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเราอาจจะต้องปล่อยวางตัวละคร SSR บวกกันบ้างแล้วและก็ไปโฟกัสกับตัวละคร EX กันบ้างแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมาบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยปล่อยวางตัวละครที่เป็นระดับ SSR กันบวกบ้างแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เริ่มโฟกัสตัวละครที่เป็นระดับตัว EX ขึ้นไปบ้างแล้วเพราะว่าของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมันเปิดทีหลังเขาและตอนเนี้ยในเซิร์ฟเวอร์เราที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันน่ะเขาพยายามที่จะเร่งในส่วนของตัวแพทเนี่ย ให้มันมีการตามเซิร์ฟเวอร์นอกได้ทันณที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่า SSR บวกมันจะใช้ไม่ได้แล้วนะ แต่เราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เน้นๆที่ตัวของตัว EX เนี่ยกันบ้างนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวละคร EX ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยอาจจะต้องไปทำการเน้นโฟกัสปั้นมันบ้างแล้ว เพราะว่าในส่วนของตัว EX นะครับยังไงมันก็จะเป็นตัวละครที่มีค่าสเตตัสเนี่ยพื้นฐานที่เยอะที่สุดเวลาในเรื่องการแข่งกิจกรรมหรือว่าการเล่นคอนเทนต์ใหม่ๆตัว EX นั้นมักจะได้เปรียบอยู่เสมอนะครับและยิ่งเป็นตัว EX ตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะยิ่งเก่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆอย่างเซิร์ฟเวอร์นอกเองเนี่ยถ้าจะจบด้วยเรื่องตัวดาเมจก็จะต้องเป็นตัวระดับ EX ใช่ไหมดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำในสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะต้องทำแบบวนลูปแบบเดิมแล้วนั่นก็คือในส่วนของการซื้อของนะครับที่มันเป็นการล่าสมบัติเนี่ยในการสะสมดองเล่นในส่วนของการได้รับไบโคเวอร์เหมือนเดิมนะซึ่งตัวผมเองนะครับตอนนี้เราอยู่ตัวยังพี่คือผมมองว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นมันแต่วันแรกๆอ่ะคุณผู้ชมก็อาจจะประมาณผมนี่แหละก็คือเรานะครับมีเพชรที่เริ่มอยู่ตัวได้นะครับในบางอย่างที่เราแบบว่า อาจจะคิดวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีแล้วว่าตัว SSR บางทีเราข้ามเพื่อเอาเพชรเนี่ยไปแลกเป็นตัวระดับ EX ได้เราจะเลือกแบบไหนซึ่งตัวผมเองถ้าตัวของเพชรอะใช้งบปริมาณไม่เยอะแล้วเอาไปแลกเป็นตัวของ SSR ที่เป็น EX เนี่ยเราก็จะทำแบบนั้นซึ่งเราก็จะกลับมาซื้อนะครับวันละ1ครั้งเหมือนเดิมนะซึ่งเราจะกลับมาซื้อแล้วนะครับผมจะกลับมาซื้อแบบเต็มรูปแบบแล้วจะเน้นเอาไปทำกิจกรรมนะครับเพื่อเล่นในส่วนของกิจกรรมที่เป็นปฏิบัติลานอะไรพวกนี้นะครับซึ่งทำไมเราถึงต้องมาเล่นอย่างนี้ล่ะพี่คือมันแบบว่ามันคุ้มหรออะไรแบบเนี้ยก็จริงๆถ้าอย่างที่ผมหยุดไปเพราะว่าผมอะได้รับปีศาจครบแล้วใช่ป่ะซึ่งถ้าคุณผู้ชมทำปีศาจครบแล้วสิ่งที่คุณผู้ชมจะไปโฟกัสก็คือที่ตัวละคร แล้วหลังจากตอนเนี้ยที่ผมสรุปโดยรวมได้ว่าตัวละครเนี่ยของเราอ่ะมันเริ่มจะเอาแต่ตัวเก่งๆเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว SSR บวกหรือจะเป็นตัว EX ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะดึงตัวละครที่มันจะเก่งๆเนี่ยเข้ามาหมดแล้วเหมือนจะเร่งตามเซิร์ฟเวอร์นอกให้ทันอะไรประมาณนี้นี่เองดังนั้นตัวละครนะครับที่มันเป็นตัวระดับ EX แน่นอนว่ามันเป็นตัวจบที่สุดเนี่ย เราก็จะให้คุณผู้ชมสะสมใบ cover โดยที่ไม่ต้องไปแลกแล้วนะครับในส่วนของลูกแก้วเวทมนต์อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าใครแบบเติมเยอะๆแล้วทำแต้มได้เยอะๆอยากจะแลกมันก็คือความเก่งส่วนหนึ่งแต่เวทมนต์มันจะสู้ตัวละครที่มันเป็นตัว EX ระดับใหม่ๆเนี่ยยากเพราะว่าตัว EX ใหม่ๆเนี่ยสกิลมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นลูกเล่นใหม่ๆค่อนข้างเยอะดังนั้นตัวละครระดับ EX เนี่ยมันก็จะนำมากกว่าเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเริ่มเล่นกิจกรรมแล้วสะสมใบ cover เอามาแลกในส่วนของตัวละครที่เป็นระดับ EX เนี่ยในร้านค้าใบไม้ทองคำได้นะครับจุดนี้เซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยเขาจะใช้เป็นจุดหลักๆในการทำตัวระดับ EX แล้วตัว EX ตัวหนึ่งราคาค่อนข้างแพงนะครับถ้าเราจะแลกเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่120ใบ cover เท่ากับ1ตัวนะครับและสามารถแลกได้ทุกๆสัปดาห์ตัวละครใหม่ๆจะเข้าหลังจากที่ตัวละครมันออกจากตู้ไปแล้วพอออกตู้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะโดนยัดลงเนี่ยในส่วนของร้านค้าใบไม้ทองคำดังนั้นเราสามารถใช้จุดเนี้ยในการช่วยทำดาวได้ยิ่งตัวละครที่เราจะเลือกปั้นเนี่ยเราไม่ได้เลือกปั้นตัวที่มันเป็นตัวแท้งหรือจะเป็นตัวซับเราเลือกปั้นตัว EX ทั้งทีเราต้องเลือกตัวดาเมจไปเลยถ้าเราเลือกตัวดาเมจไปแล้วแน่นอนว่าเรามาทำให้มันดาวสูงที่สุดจนเป็นตัวแบกได้เนี่ยมันนับว่าเป็นสิ่งที่ดีแถมเรายังสามารถรู้อนาคตได้ด้วยนะว่า
เฮ้ยตัว EX ในอนาคตเนี่ยตัวดาเมจไหนอ่ะมันจะอยู่ในเทียร์สูงๆแล้วเล่นได้ยาวๆเรารู้กันแล้วไงอย่างตัวอาร์ทิมิสอย่างตัวโลกิแบบเนี้ยมันใช้ได้ยาวๆแล้วเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วเรารู้อนาคตได้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมดังนั้นนะครับเราก็จะใช้จุดเนี้ยในการช่วยทำนั่นเองผมเองเนี่ยเริ่มกลับมาทำละเห็นปะเริ่มกลับมาทำนะครับแล้วก็จะเน้นๆทำแล้วเอามาแลกตัว EX นี่แหละตัวส่วนตัวนะครับผมจะไม่สุ่มตัวของซีซ่าละผมอะตัดน้องออกไปแล้วนะครับเพราะว่าน้องทำปัญหาให้ผมเมื่อวานนี้คือแบบว่ากดเข้าไปในกิจกรรมอะแล้วถึงผมจะทำได้สกินมาเวลาชนะแล้วน้องขึ้นมาแบบเนี้ยผมอะโดนแน่นอนนะครับผมติดเหลืองเลยเมื่อวานนี้ลงคลิปหัวหมุนเลยเป็นครั้งแรกที่ผมโดนเลยนะสำหรับเกมนี้บ้าบอนะครับทำแบบโมโหมากอะไรครับเนี่ยแบบมันก็ไม่ได้เลทเลยขนาดนั้นนะแต่ก็ยังจะติดให้ผมอีกอะ YouTube มันก็ยิ่งจ้องจะแบนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าคือแบบยังไงเราก็ยังพอเล่นได้อยู่แล้วอย่างตอนเนี้ยพวกการเล่นพวกตัวหออะไรแบบเนี้ยผมยังคงเล่นได้สบายนะครับก็คือแบบเนี่ยทีมปูปูปปาผมอะถ้าแบบมีตัวแบกตัวหนึ่งแล้วอะยังไงมันก็จบได้อย่างตอนเนี้ยผมใช้เป็นเมดูซ่านะครับในการแบกใช่ไหมก็พลังห่างกันแค่ไหนอะมันก็น่าจะพอไหวอยู่ประมาณสักช่วง2 ล้านไม่เกิน2 ล้านเนี่ยเมดูซ่าแบกตัวเดียวน่าจะไหวนะตัวอื่นผมไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมคือมันไม่มีความเก่งไม่มีความอะไรเลยนะก็เล่นได้นะครับนี่แต่มันจะเหนื่อยหน่อยตรงที่ว่าเราเจอพวกตัวแท้งเฮลเวลอะไรแบบเนี้ยเวลามันกลางปุ๊บนะบอกเลยว่าเจ็บถ้ามันไม่ตายก่อนเด้ออ่ะยิ่งแล้วมันจะเก็บสแต็กยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะมีแค่มังกรที่สามารถเสกให้ได้เพราะว่านี้มันเป็นหอธาตุไงอย่างที่บอกมันจะลำบากเวลาเราไม่เลือกตัวหอธาตุเอามาเล่นดีๆนะแต่ถ้าเลือกซีซ่ามาเอามาลงหอมืดได้อีกนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนี่เห็นปะมันซอยระเบิดนะครับแล้วระเบิดแรงนะเห็นไหมดาเมจไม่ใช่เล่นๆนะครับผมยังสามารถใช้น้องเนี่ยแบกได้อีกไกลใครที่จะบอกว่าไม่ไกลเนี่ยผมคิดว่าหอ300ยังไงก็เกินนะครับยังไงก็แบกไปได้อีกยาวๆนะสำหรับตัวเมดูซ่าของเซิร์ฟเวอร์นอกผมเห็นพลัง17 ล้าน18 ล้านอ่ะเขายังใช้เมดูซ่าที่เป็นร่าง SSR บวกกันอยู่เลยนะก็มีคนใช้ในพลังระดับนั้นได้นั่นแปลว่าตัวมันถ้าเรามิกดีๆทำดีๆทำไปเรื่อยๆยังไงมันก็ยังคงใช้ได้ยาวๆเนาะผมเองเนี่ยใช้แบบเป็นลูกรักของผมเลยนะคือมันแบบเป็นตัวแบกเลยยิงสแต็กระเบิดนะครับยิงสแต็กระเบิดเนี่ยมันแรงนะระเบิดทีนึงนะครับโคตรแรงยิงนี่แหละนะครับเวลาเจอตัวแท้งมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังมีสแต็กระเบิดที่ยังทำดาเมจได้ดีอยู่เห็นไหมตัวแบกนะครับผมเป็นคนที่แบบชอบออโต้นะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเรากดมือเองมันสบายอย่างนี้นเราจะสลับตัวก็ได้หรือเราจะให้เมดูซ่ามันปรับเปลี่ยนก็ได้ถ้าเราอยากชนะโดยที่แบบให้มันเป็นแนวรูปแบบเดิมที่จริงเราตัวแท้งมายืนคำก็จบแล้วนะแต่เราไม่นะครับเราจะให้น้องเมดูซ่าเนี่ยมันเราลืมปรับเปลี่ยนสกิลผมก็ว่าแล้วทำไมผมไม่ค่อยแช่แข็งป้าแล้วใส่สกิลผิดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเมดูซ่าเนี่ยมันทำการใบ้ไอ้2ตัวนี้ไว้ก็น่าจะอยู่รอดได้สบายเดี๋ยวเราต้องแทงใครดีไม่รู้จะแทงใครใบ้ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วสุดท้ายก็ใบ้หมู่ไปเลยนี่แค่นี้นะครับผมก็คิดว่ามันทำอะไรผมไม่ได้ละรอจังหวะดีๆนะครับใบ้ไปอีกทีนึงนะครับเรียบร้อยเนี่ยคือยังไงมันก็ยังแบกเราได้สบายนะไม่ต้องกลัวแต่ผมชอบออโต้ส่วนใหญ่ถ้าเล่นมือมันชนะอยู่แล้วก็ยังคิดว่าแบกไปได้อีกไกลๆดังนั้นนะครับผมคิดว่าผมไม่ให้ขาดตัวอะไรละเดี๋ยวผมเอาเพชรเก็บไว้ทำกิจกรรมแล้วแบบไปอัดตัว EX เลยดีกว่าทำกิจกรรมแลกใบไม้ทองคำแล้วก็ไปอัดตัว EX เนี่ยให้มันเป็นตัว NN เกมสักตัวหนึ่งนะครับจะได้แบบใช้ยาวๆไปเลยนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ